โอ้โหวันนี้หนาวนะครูบาเองก็เพิ่งกลับมาจากถ้ำนมผาไปส่งหมู่คณะไปไปอยู่ประจำที่นั่นว่าที่วัดนี่ก็พระค่อนข้างที่จะเยอะหมู่คณะที่อยากไปวิเวกที่ถ้ำนมผามีพระ6 รูปนะที่เราไปส่งวันนี้เมื่อวานก็ได้บอกบุญทำกุฏิ6 หลังก็ขออนุโมทนากับผู้ที่ร่วมเสียสละปัจจัยนะได้เห็นคุณค่าของพระศาสนาการสนับสนุนคนดีนะจึงเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเป็นสิ่งที่ควรทำสละปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังนะปิดยอดเท่าไหร่ครับครูบาเราจำไม่ได้นะเราไม่เคยเช็คว่าเราก็โพสต์ไปแล้วก็ทิ้งไปเลยนะเราไม่ได้ไปสนใจว่ายอดเท่าไหร่500,000 กว่าบาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะกุฏิกี่หลังครับครูบา6 หลัง6 หลังคาดการว่าคงไม่เกินหลังละ90,000นะอันนี้ก็แค่คาดการนะต้องรอขึ้นหลังแรกก่อนว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันทำไม่เหมือนกันมันเป็นพื้นที่ภูเขาบางทีบางหลังอาจจะใช้เหล็กเยอะกว่าแต่ที่ถ้ำนมผานั้นเหมาะนะเป็นที่สัปยะเหมาะมากในการที่จะปฏิบัติภาวนาเป็นที่เงียบสงัดเป็นที่วิเวกจริงๆนะทางเข้าก็ลำบากเห็นครูจันทวันท่านกำลังทำถนนหนทางนะเพื่อให้รถยนต์ขนาดรถเก๋งเข้าได้นะเพราะว่าถ้าอยู่ที่ถ้ำนมผานี่รถเก๋งนี่หมดสิทธิ์เลยนะเข้าไม่ได้ต้องเป็นรถกระบะขึ้นไปเท่านั้นถ้าเป็นรถกระบะนี่เข้าได้แต่ถ้าเป็นรถเก๋งนี่หมดสิทธิ์เลยก็คาดว่าถ้าทำกุฏิเสร็จถ้ามีหมู่คณะอยากไปอยู่อีกก็คงจะทำเพิ่มแต่คิดว่าคงไม่สามารถที่จะรับพระได้เกิน30 รูปที่นั่นนะแค่นี้ก็ศาลาไม่พอนั่งต้องมานั่งข้างนอกเห็นไหมได้เห็นรูปไหมเพราะว่าพระ10 กว่ารูปเองนะต้องมานั่งข้างนอกไม่พอไม่มีที่นั่งไม่เหมาะสำหรับฆราวาสญาติโยมที่จะไปทำบุญแต่ว่าเหมาะสำหรับพระที่จะไปภาวนาที่ตรงนั้นเป็นที่ที่เอาไว้บ่มเพาะพระเจ้าพระสงฆ์โดยเฉพาะเอาไว้ที่เป็นที่เจริญฌานเจริญสติเพราะไฟฟ้าอยู่นั่นไม่มีไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์พอได้ชาร์จไฟไปฉายได้ชาร์จโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณนะอยู่ตรงนั้นไม่มีสัญญาณจะมีเฉพาะทูสัญญาณแล้วก็จะมีเครื่องเครื่องอะไรนะเครื่องดูดสัญญาณแต่ก็เล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะเป็นบางวันเป็นบางจุดด้วยใช่เป็นบางจุดเพราะว่าครูจันทวันจะเป็นไลฟ์สดทีก็ต้องขึ้นบนภูเขาที่เหมาะมากตรงนั้นเหมาะจริงๆที่สวยมีถ้ำหลายลูกเป็นถ้ำจริงๆอย่างที่ครูบาได้โพสต์ไว้นั่นแหละนะเพิ่งกลับมาถึงวันนี้ก็ให้หมู่คณะสั่งเหล็กเข้าไป100,000 บาทสั่งเหล็กสั่งปูนเข้าไปสั่งวัสดุเข้าไปเพื่อจะทำหลังแรกขึ้นมาต้องทำหนทางอีกหน่อยหนึ่งนะพอได้ขนของเข้าไปได้พาพระไปโหชอบมากเลยนะสถานที่มันแบบสถานที่นี้สำคัญมากเลยนะเรียกว่าอาศัยสถานที่วิเวกสถานที่สัปปายะเพื่อทำตัวเองให้สัปปายะเห็นไหมเรียกว่าอาศัยสถานที่ข้างนอกต้องวิเวกในเมื่อข้างนอกวิเวกแล้วก็ทำข้างในให้วิเวกคำว่าวิเวกหมายถึงสงบข้างนอกสงบจากการสัมผัส
สงบจากสิ่งเร้าสงบจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไอ้ที่เป็นโทษที่จะไม่ก่อเกิดสัญญาใหม่ที่เป็นกรรมขึ้นมาเลี่ยงจากเสียงเพราะเรายังอินทรีย์ยังไม่แก่งต้องอาศัยสถานที่ช่วยนี่สำคัญมากเลยนะสำหรับคนที่อินทรีย์แก่งแล้วอันนั้นสถานที่อยู่ไหนก็ไม่มีปัญหาจะอยู่ที่เสียงดังก็ไม่วุ่นวายแต่สำหรับผู้ใหม่จำเป็นมากไม่งั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ไล่เข้าป่าเข้าเขาไปหรอกนู่นป่านู่นเขานู่นเงื่อมผานู่นเรือนว่างเธอจงไปฝึกตนที่นั่นเถิดเห็นไหมเพราะว่าต้องอาศัยสถานที่จริงๆลมแรงมากมีคำถามไหมยังไม่มีเลยครับครูบาทางบ้านนะครูบามีคำถามทางบ้านเขาพิมพ์มาไว้ว่าอยากให้เทศเรื่องคนทรงอะไรอย่างนี้หน่อยครับความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะบางคนอาศัยความเชื่อเพื่อเข้าถึงการปล่อยวางนะแต่บางลัทธิบางศาสนาอาศัยความเชื่อเพื่อให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นนะแต่ศาสนาพุทธอาศัยความเชื่อเพื่อให้เข้าถึงการปล่อยวางหรือพูดภาษาบ้านๆนะอาศัยความเชื่อเพื่อเข้าถึงความไม่เชื่อคำว่าไม่เชื่อไม่ใช่ว่าไม่เชื่อว่าไม่มีนะอาศัยความเชื่อเพื่อเข้าถึงความจริงใช้คำนี้ดีกว่าความเชื่อนี่มันห้ามกันยากนะการจะเปลี่ยนความเห็นของบุคคลเนี่ยมันยากที่สุดนะให้ไปย้ายภูเขายังง่ายกว่าจะเปลี่ยนความเห็นของคนนะเพราะว่าสติปัญญาของคนนี่ไม่เท่ากันวาสนาบารมีของคนไม่เท่ากันล้วนแต่เป็นเหตุปัจจัยที่ตัวเองสร้างขึ้นมาทั้งนั้นบุคคลที่พอมีวาสนามีบารมีเนี่ยที่พอมีอินทรีย์มีสติปัญญาก็ยังพอมีอยู่บ้างนะมันก็เอาได้เฉพาะคนประเภทเหล่านี้ส่วนคนที่ไม่มีอินทรีย์ไม่มีบารมีคำว่าบารมีนี่คือนิสัยนะไม่มีนิสัยที่จะซื่อตรงต่อความจริงเลยนะก็ยากเห็นไหมเราต้องสร้างนิสัยบางคนอยู่กับศาสนาพุทธแต่ไม่รู้จักศาสนาพุทธเลยนะเห็นไหมนั่นหมายถึงว่าเขาไม่มีนิสัยไม่มีบารมีไม่มีวาสนาสติปัญญาเป็นสิ่งที่ให้กันไม่ได้สติปัญญาในที่นี้มีทั้งสติปัญญาทั้งความเห็นความเห็นและสติปัญญาที่จะเข้าถึงความจริงสติปัญญาตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากเพราะเราจะเชื่อตามประสบการณ์ตนนะอย่างเมื่อก่อนครูบาก็เชื่อว่าเราเคยเชื่อว่าพระอรหันต์นี่คงมีแต่พระที่พรรษาเยอะนะพระที่แก่แล้วเท่านั้นพระที่บวชนานเท่านั้นพระแก่ๆนี่เราผูกคำว่าพระอรหันต์ไว้กับพระแก่ๆหมดเลยองค์ที่เป็นครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ที่ท่านออกมาเทศนาสอนแล้วก็ว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะบางคนก็ว่าเรานี่เป็นพระอรหันต์เหมือนกันนะมีหลายคนบอกว่าเราเนี่ยก็สำเร็จธรรมแล้วคนนั้นคนนี้สำเร็จธรรมแล้วเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อก่อนเราเคยเชื่อว่าองค์นี้บรรลุธรรมแล้วองค์นี้บรรลุธรรมแล้วแล้วองค์นี้เราไปเป่าประกาศได้กับหมู่คณะว่าพระท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะเราก็มาคิดดูจริงๆมีเพื่อนมาบอกว่ามีเพื่อนถามขึ้นมาว่ามึงรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นพระอรหันต์คำถามนี้แหละที่มันย้อนกลับมาแทงหัวใจเราว่ะความเป็นจริงแล้วนี่เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นพระอรหันต์เป็นอะไรทั้งนั้นเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยเราได้แต่เอาความเห็นเราไปตัดสินเพราะเราเห็นว่าคนแห่เชื่อว่าเข้าใจไหมมีกลุ่มคนมากมายที่แห่เชื่อว่าองค์นี้บรรลุธรรมแล้วนะอาจจะมีเหตุปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างคำพูดคำจาเทศอะไรก็ตามเถอะนะแล้วเราก็เชื่อแต่พอมองลงไปลึกๆนะมองเข้าไปลึกๆเลยเอาความจริงว่ากันเลยเอาความซื่อตรงว่ากันเลยในจิตในใจเราเนี่ยเป็นความรู้ของเราเอง
เราไม่สามารถรู้เลยว่าใครเป็นอะไรนี่คือความเป็นจริงเห็นไหมเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดวันไหนเปรียบอุปมาอุปไมยนะหากครูบาถามว่าเรารู้ไหมว่าเราเกิดวันไหนครูบาเชื่อว่าหลายคนจะตอบว่ารู้สินะรู้สิเราเกิดวันนี้ไงวันที่เท่านี้เดือนนี้ปีนี้หากครูบาถามลงไปอีกว่าแล้วเรามั่นใจได้ยังไงว่าเราเกิดวันนั้นหากพ่อแม่เราโกหกล่ะหากหมอแจ้งเวลาเกิดวันเกิดผิดแจ้งเดือนเกิดผิดปีเกิดผิดเรารู้ได้ไหมนะเรารู้ได้ไหมอันนี้ไม่มีทางเราก็ฟังมาเหมือนกัน ใช่นั่นเป็นความรู้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับตนเองนะเป็นความรู้ที่คนอื่นกล่าวอ้างบอกเล่าเข้าใจไหมนี่ครูบาอุปมาอุปไมยให้ฟังเราเชื่อตามคนอื่นบอกไงเอาจริงๆแล้วเราก็มานั่งพิจารณาดูนะว่าว่ะจริงๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราเกิดวันไหนใช่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าใครบรรลุเป็นอะไรนะแต่เราจะรู้ได้ว่าพระท่านสอนเป็นอย่างไรนะหากพระรูปใดนะท่านสอนให้ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นสอนให้เจริญสตินะไม่ให้งมงายเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อดับทุกข์เป็นไปเพื่อแจ้งในทุกข์พระรูปเนี้ยน่าสักเขาเรียกว่าน่าเข้าไปศึกษาอาศัยท่านนั่นเองอาศัยท่านเพื่อขัดเกลาตนเพราะว่าหากสอนให้เป็นไปเพื่อยึดมั่นถือมั่นเป็นไปเพื่อความงมงายเป็นไปเพื่อความหลงอันนั้นให้หลีกหนีให้ไกลซะนะอย่างประเภทที่ต่อดวงชะตาทำพิธีกรรมนั่นพิธีกรรมนี่เสริมมงคลอย่างนั้นอย่างนี้นะต่อชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้นะเป็นไปเพื่อให้ร่ำให้รวยนะให้หนีให้ไกลนะเพราะเราจะไม่เจอความเจริญในที่นั้นแต่มันก็มีนะคนหมู่มากที่ชอบประเภทนั้นเพราะว่าอะไรเข้าหาพระก็หวังร่ำหวังรวยหวังโชคหวังลาภมันมีคนประเภทนี้ก็มีนะและส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นส่วนธรรมประเภทเพื่อพ้นออกจากทุกข์นี่มีน้อยเปรียบประหนึ่งว่าเขาโคกับขนโคที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อุปมาอุปไมยไว้ขนโคมีมากนับไม่ถ้วนส่วนเขาโคมีแค่2 เขาจริงไหมนี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบไว้ครูบาครับคุณวีรพลธานนท์ถามอะไรคือบรรลุธรรมท่านบรรลุธรรมคืออะไรการบรรลุธรรมคือการเข้าถึงสัจธรรมความจริงของทุกสรรพสิ่งนะเมื่อเห็นความจริงตามความเป็นจริงได้จิตหลุดพ้นออกจากความยึดมั่นถือมั่นนี่พูดโดยย่อนะเพราะให้เป็นเส้นทางเท่านั้นเป็นเป้าหมายครูบาขอถามคืนไปหน่อยว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่นี่ทุกข์อยู่ไหมนะถามตัวเองแล้วตอบตัวเองนะเราทุกข์ไหมหากเรายังคิดว่าอุ้ยเราไม่ทุกข์หรอกนะเราก็ไม่ควรที่จะเข้ามาศึกษาธรรมะนะจนกว่าทุกข์นั้นจะเกิดขึ้นในจิตในใจจะเกิดจิตสำนึกกตัญญูต่อตัวเองขึ้นมาว่าเราไม่อยากทุกข์อีกต่อไปแล้วนะเราไม่อยากเกิดอีกต่อไปแล้วนะบุคคลประเภทนี้ถึงเหมาะสมในการศึกษาธรรมะนะบ้าครับแล้วก็มีพระพันพรรษาเยอะเขาคอมเมนต์ว่าพระอรหันต์ต้องให้พระอรหันต์รับรองก่อนถึงจะประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์ได้แล้วก็เขากล่าวอ้างว่าเขาหลวงตาสินทรัพย์เราก็เคยกราบเขาอยู่ถ้ำอชันตาครับก็เป็นเรื่องของท่านนะครับ
นะใครจะรับรองใครได้นะท่านกล้ารับรองใครไหมล่ะหรือมีใครรับรองท่านหรือยังนะก็ขอฝากนะครูบาอาจารย์นะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าใครบรรลุเป็นสิ่งใดนะแม้แต่คนที่เข้าถึงกระแสธรรมแล้วจะไม่ต้องการให้ใครมารับรองทั้งนั้นนะท่านเคยศึกษาไหมมีพระรูปหนึ่งจะเข้าไปถามคำถามที่สงสัยมานานกับพระพุทธเจ้านะท่านเดินไปเผอิญติดฝนนะติดฝนอยู่ท่านก็เลยหลบฝนอยู่ข้างกุฏิยังไม่เข้าไปหาพระพุทธเจ้าเลยนะท่านแค่หลบฝนอยู่ข้างกุฏินะท่านก็มองเม็ดฝนเห็นเม็ดฝนนั้นตกลงมาใส่พื้นเกิดฟองน้ำขึ้นมาแล้วก็แตกเม็ดอื่นก็ตกลงมาแล้วเกิดฟองน้ำขึ้นมาแล้วก็แตกท่านเห็นความเกิดดับของเม็ดฝนนั้นจิตประมวลผลได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมานะเข้าถึงสัจธรรมสูงสุดเมื่อฝนหยุดปุ๊บท่านก็เดินกลับกุฏิเห็นไหมว่าท่านต้องการให้ใครรับรองไหมมีแต่พระบ้าๆนั่นแหละที่ต้องการให้คนนั้นรับรองคนนี้รับรองนะเพราะมันมีตัวตนอยู่มันจึงต้องจำเป็นต้องหาที่อยู่ผู้ที่เข้าถึงความไม่มีซึ่งตัวตนแล้วไม่ต้องการซึ่งใครมายอมรับไม่ต้องการว่าคือจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาไม่เกี่ยวทีนี้จะมองเห็นว่าสิ่งที่ทำนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษเท่านั้นหากสิ่งที่ทำนี้เป็นประโยชน์ก็จะใช้ชีวิตที่เหลือนี้ทำเพื่อประโยชน์จะขนขวายสร้างเขาเรียกว่าจะขนขวายเพื่อสรรพสัตว์ให้ได้รู้ได้เห็นตามสิ่งที่ท่านประจักษ์นั้นตามกำลังความสามารถของท่านนะสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษท่านพิจารณาดีอยู่แล้วนะไม่ต้องการให้ใครมายอมรับมารับรองสิ่งใดทั้งนั้นนะไม่มีใครหรอกไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนหรอกจะมารับรองกันได้นะลุงบอกว่ามีแต่พระอรหมุนทั้งนั้นที่รับรองกันอยู่ แล้วก็ท่านก็คอมเมนต์ด้อยค่าพระใหม่พระพรรษาน้อยอะไรอย่างนี้ท่านไม่ให้ค่าครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากใน TikTok นะครับ ครับ เป็นธรรมดานะเมื่อก่อนเราก็เป็นถึงบอกว่าเราเคยผูกคำว่าพระอรหันต์ไว้กับพระพรรษาเยอะแต่ท่านลืมไปว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรนะอย่าประมาทแม้แต่งูตัวน้อยอย่าประมาทแม้แต่ไฟเพียงเล็กน้อยอย่าประมาทแม้แต่กษัตริย์ยังเด็กอยู่อย่าประมาทแม้แต่พระผู้บวชใหม่นั่นหมายความว่าท่านให้มองตัวท่านเองพระพุทธเจ้าสอนว่าเธอจงมองดูตัวเองนี้อย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอื่นนะหากเธอมองเหลือบมองบุคคลอื่นจงอาศัยว่าสิ่งที่เธอมองนั้นเห็นบุคคลอื่นไม่ดีจงเอามาสอนตนว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นหากเห็นคนอื่นเขาทำดีแล้วจงเอามาเป็นตัวอย่างว่าเราจะปฏิบัติตามอย่างนั้นเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้นะเพราะว่าเห็นไม่ว่าจะเป็นหลวงตาครูบาก็บอกว่าเราไม่ให้เราไปประมาทคนอื่นใช่ไหมมันประมาทใครไม่ได้หรอกครับหากท่านบวชมาแล้วอัตตายังเต็มหัวอยู่มัวประมาทคนนั้นประมาทคนนี้ท่านจะไม่พบธรรมอยู่ในนั้นคนที่กล้าตำหนิคนอื่นได้ โดยที่ไม่รู้จักกันเนี่ยมันไม่ธรรมดานะเรามองเห็นเขาเพียงแค่ผิวเผินแล้วกล้าตัดสินเขาว่าดีหรือไม่ดีได้นี่ท่านกำลังใช้อัตตาใช้มาตรฐานตัวเองตัดสินคนอื่นก็ขอเตือนสติอย่าว่าสอนเลยนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมพระน้อยพระใหม่แต่หากเอาธรรมว่ากันหากท่านเห็นซื่อตรงต่อธรรมท่านจงลบพรรษาทิ้งซะจงลบสมมุติเหล่านั้นทิ้งซะแล้วเอาธรรมว่าเอาประโยชน์ว่าสิ่งนี้ที่ผมทำนี่เป็นประโยชน์ไหมขอให้ท่านพิจารณาสิ่งนี้นะคำถามของเฟซครับทีนี้คุณจ่ายครับขออนุญาตสอบถามครูบาอาจารย์ที่เคารพพอดีผมฝึกสมาธิมาได้ 2-3 เดือนควบคู่กับการสวดมนต์ไหว้พระแต่ตอนนี้มีอาการเบลอเหมือนจะรู้แต่ก็ไม่รู้อ่านหนังสือบางทีก็งงผมจะแก้อาการนี้ยังไงเหมือนสติหลุดออกการฝึกสติเนี่ย
การฝึกสตินี่หมายถึงการฝึกระลึกรู้นะเราอาศัยลมเพื่อพัฒนาผู้รู้ให้มีกำลังมากขึ้นเขาเรียกว่าการฝึกสติเราไม่ได้ฝึกให้จำได้นะอย่าเข้าใจผิดนะว่าฝึกสติแล้วความจำจะดีเปล่าเลยบางคนฝึกสติแล้วจำไม่ได้อย่างตัวครูบาเองเนี่ยประสบการณ์ที่ครูบาเคยฝึกมาปกติครูบาเป็นคนความจำค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะดีมากเราจำได้เราพูดสิ่งใดไปเราจำได้หมดเราพูดอะไรไปเราจำได้หมดแต่พอเราเจริญสมาธิหรือว่าเรียกว่าเจริญสติเรากลับจำอะไรไม่ค่อยได้แต่เราจะเป็นคนที่รู้เด่นอยู่ในปัจจุบันครูบาก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมเราจำอะไรไม่ค่อยได้เราพูดอะไรกับลูกค้าไปเนี่ยเราจำไม่ค่อยได้สมัยยังไม่บวชนะเราพูดอะไรไปเราลืมไปเลยมันทิ้งง่ายมากเลยจนได้ทะเลาะกับพี่ชายกับพี่สะใภ้ตัวเองพี่ชายบอกว่าเราพูดเราก็บอกเราไม่ได้พูดเราจำไม่ได้พี่สะใภ้ก็บอกว่าเราพูดแล้วก็ทะเลาะกับเขานะเราบอกอย่ามาเถียงเราสิเราเป็นคนพูดเรายังจำไม่ได้เลยแสดงว่าเราไม่ได้พูดนะแต่เราก็มาคิดดูสังเกตตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเราลืมเพราะว่าเราบอกราคาลูกค้าไปเราก็ลืมไปหมดเลยจนได้พกสมุดเล่มเล็กตอนนั้นนึกว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์มันขนาดนั้นเลยนะก็จะไปเช็คสมองแล้วตอนนั้นจนได้ไปถามครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจิตสลัดสัญญาแต่ละปัจจุบันมันไม่ลืมหากระลึกดีๆมันก็จำได้อยู่สวดมนต์มันก็จะไม่ค่อยสวดแล้วทีนี้เพราะมันสวดไม่ได้พอสวดปุ๊บมันมีลมปุ๊บไปกลับมาอยู่กับลมเลยจิตมันจะชินอยู่กับลมนะหากนักภาวนาเป็นนะสวดมนต์ไม่ได้หรอกสังเกตเอาพระวัดป่านี่สวดมนต์ไม่ค่อยได้นะยังไม่เหมือนไม่พระที่ปฏิบัติภาวนานะไม่ใช่ว่าวัดป่าอย่างเดียวนะหากองค์ไหนปฏิบัติภาวนาแล้วจะไม่ค่อยสวดมนต์หรอกนะท่านจะเน้นเจริญสติในลมเท่านั้นนะรู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกตลอดเวลาสวดมนต์ก็แค่แบบสวดทำวัดเช้าวัดเย็นพอเป็นเครื่องระลึกเป็นเครื่องอยู่เท่านั้นนะที่เหลือก็จะเจริญสติล้วนๆนะจะไม่ได้เห็นคุณค่าของการสวดมนต์แต่จะเห็นคุณค่าของการเจริญสติมากกว่าเป็นธรรมดานะอย่างพระอาจารย์สมภพท่านก็พูดไว้บางคนภาวนาเนี่ยจนจำอะไรไม่ได้เลยแต่เดินมานี่รู้อยู่ว่าใครนะอย่างพี่น็อตเดินมานี่รู้นะว่าเป็นพี่น็อตแต่จำชื่อไม่ได้อย่างนี้ก็มีจำได้อยู่คนนี้ว่าเป็นใครแต่ว่าจำชื่อจำอะไรไม่ได้แต่พอระลึกดีๆก็จำได้นะมันเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปสงสัยให้เจริญให้มากขึ้นอีกนะจากสพ.บางพลีผมบวชอยู่วัดในเมืองอยากไปจำพรรษาอยู่วัดป่าได้ไหมครับได้มาเลยนะยินดีต้อนรับมาเลยที่นี่ยินดีต้อนรับพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นธรรมยุทธ์หรือมหานิกายไม่ได้แบ่งแยกนะอันนั้นเอาไว้เท่ๆเฉยๆหรอกนะคำว่าธรรมยุทธ์ก็เอาไว้ตั้งไว้เท่ๆเท่านั้นนะยังไงเราก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันจึงไม่แบ่งแยกนะไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกเพราะมาที่นี่ก็เป็นข้อปฏิบัติเดียวกันนะศีลก็เท่ากันเธอก็ปฏิบัติเอานะไม่ได้บังคับกันกรรมใครกรรมมันหากเราเข้าถึงคำว่ากรรมแล้วนี่นะเชื่อเรื่องกรรมนั้นครูบาเชื่อว่านักบวชนักภาวนาเนี่ยที่เข้ามาบวชมาฝึกหัดตนเนี่ยไม่ใช่ขี้ร้ายหรอกนะคนที่จะทิ้งสมบัติทิ้งความสะดวกสบายของตนเองเข้ามาบวชได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วเราไม่เคยประมาทบุคคลที่เข้ามาบวชแม้แต่ว่าบวชวันแรกคนที่เคยติดคุกติดตารางมาเนี่ยก็มาบวชได้คิดดูว่าเขามาบวชวันหนึ่งเขาก็ได้ทำความดีวันหนึ่งนะเขาบวชได้นะเขาเจริญอย่างน้อยๆเขาก็ไม่ออกไปทำความชั่วถูกไหมเห็นไหมมันมีค่านะมันมีค่าโลกก็ร่มเย็นขึ้นแทนที่เขาจะกลับไปทำความชั่วไปปล้นไปฆ่าตีรันฟันแทงเขามาอยู่ในพระวินัยอยู่ในศีลอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยโลกเย็นขึ้นไหมเขาก็ได้ฝึกตนให้ตัวเองดีขึ้นมันมีแต่ความดีทั้งนั้นแหละการบวชนั่นนะไม่มีความไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทกันนะพระนักบวชทั้งหลายเนี่ยคนที่สละทรัพย์สมบัติตัวเองออกมาบวชได้เนี่ยจะประมาทกันไม่ได้นะไปดูถูกกันไม่ได้นะเขาตั้งใจเข้ามาฝึกตนทั้งนั้นเลยอย่างพระวินัยเนี่ยก็รู้กันอยู่หมดทุกข้ออยู่แล้วไม่มีใครไม่รู้หรอกทุกคนก็ต้องศึกษานะได้ยินได้ฟังอยู่ทุกวันนะ
หลวงตาท่านก็สอนอยู่ทุกวันนะใครจะเอาไปใส่ใจตนนะใครจะไปเอาไปปฏิบัติก็เป็นเรื่องของเขากรรมใครกรรมมันหลวงตาท่านจะพูดว่ามึงอยากดีมึงก็ทำเอามึงอยากชั่วมึงก็ทำเอากรรมมึงไม่ใช่กรรมกูเนี่ยท่านพูดเด็ดขาดมากนะหน้าที่กูคือสอนมึงเท่านั้นส่วนมึงจะฟังหรือไม่ฟังก็เป็นเรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวกับกูนะหลวงตาท่านจะพูดประมาณนี้นะ จากคุณปริยัติปฏิบัติสำหรับคนที่ยังต้องทำงานต้องใช้ความคิดอยู่ จะทำยังไงให้สลัดความชาความมึนๆเบอร์หลังจากออกสมาธิได้ครับ คนที่ยังทำการทำงานอยู่การปฏิบัติสมาธิเนี่ยมันไม่เบลอไม่ชานะไม่มึนนะมันไม่อึนด้วยตัวรู้นี่จะมีสติรู้เท่ารู้ทันนะรู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์นะไม่มึนไม่เบลอแต่ว่าส่วนใหญ่นักปฏิบัติภาวนาเนี่ยจะเข้าใจถึงความสัจธรรมความจริงจะเริ่มไม่เห็นคุณค่าของการหาสมบัติประเภทนั้นเข้าใจไหมแต่ที่มันยังทนอยู่เพราะมันยังมีหนี้มีสินอยู่ยังมีบ่วงที่ร้อยลัดอยู่ยังหนีตัวนั้นไม่ได้นะอย่างพี่เขยครูบาเนี่ยเป็นผู้จัดการบริษัทอาซาฮีที่ทำก๊อกน้ำซันว่าเงินเดือนก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะเดี๋ยวนี้บ่อยเมื่อก่อนมีความกระตือรือร้นมีความทะเยอทะยานอยากมากนะที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องกับทรัพย์สมบัติเห็นไหมเดี๋ยวนี้กลับเป็นการวางเฉยทำไปงั้นแหละนะเพราะมีลูกมีเมียอยู่ต้องดูแลก็ทำไปตามหน้าที่การงานแต่ใจมุ่งใฝ่ทำแล้วเห็นไหมหากปลดภาระหน้าที่ตัวเองได้ก็คงออกมาบวชแล้วล่ะคิดว่านะเพราะว่าเห็นพูดอยากบวชอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคนที่เข้าถึงตัวนั้นแล้วก็มันไม่สนอ่ะเพราะว่ามันเห็นคุณค่าเขาเรียกว่าเห็นสมบัติที่มีค่ามากกว่าสิ่งนั้นอย่างตัวครูบาเองเนี่ยกล้าพูดเลยว่าหากเราเหนื่อยกับการทำงานทางโลกนี้เราเหนื่อยตายเปล่าทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้เป็นเพียงแค่เครื่องอาศัยชั่วคราวเท่านั้นนั่นเราเหนื่อยตายเปล่าทำไมเราไม่มาเหนื่อยกับการภาวนาล่ะยังจะพาตัวเองนี่พ้นออกจากความทุกข์ได้เห็นไหมนี่คือเหตุผลที่ครูบาแน่วแน่ในการบวชในครั้งนี้จากคุณอ้อยทิพย์โยมนั่งดูลมเข้าออกใจแวบออกคิดแล้วดึงจิตมาลมตัวเองต่อโยมรำคาญตัวเองต้องทำยังไงดีเจ้าคะปฏิบัติแบบนี้ถูกแล้วนะแต่ขอเสริมขึ้นไปอีกนิดนึงนะอย่าไปรังเกียจความคิดเพราะเรามีเจตนาเราตั้งเป้าไว้ผิดนะซึ่งครูบาตั้งเป้าตัวนี้ไว้ผิดมานานมากการปฏิบัติสติเจริญสมาธิจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปตั้งเป้าว่าต้องสงบนะเนี่ยเพราะเราอยากสงบไงเราอยากสงบพอไม่สงบเราทุกข์นะแต่เราจงปฏิบัติเหมือนคนโง่การปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติให้เหมือนกับคนโง่สงบก็เอาไม่สงบก็เอาแต่เรารู้อยู่ว่าหน้าที่การงานเพียงการงานเดียวของเราเนี่ยจะมีสติแนบกับลมเท่านั้นหากมันคิดออกไปปุ๊บให้เห็นว่ามันคิดนะรู้แล้วว่าคิดก็กลับมาที่ลมเห็นไหมในเมื่อสติรู้เท่าทันปุ๊บมันจะไปเห็นตอนมันจะไปเห็นทันตอนที่มันคิดนะนั่นหมายถึงเรารู้ตัวแล้วมันจึงกลับมาที่ลมได้ไงแต่ก่อนที่มันออกไปเราไม่รู้ไงตอนมันเผลอออกไปเราไม่เห็นเหมือนเด็กมันแอบไปเที่ยวเนี่ยบางทีเรานั่งเฝ้าลูกอยู่อย่างเงี้ยมันยังไม่เผลอเรายังไม่เผลอนี่ลูกก็ไปไหนไม่ได้เหมือนจิตนี่แหละถ้าเราไม่เผลอนะมันก็จะอยู่กับลมแต่พอเราเผลอแป๊บเดียวนี่มันออกไปแล้วกับความคิดหนุนมันไปหนุนโอ้ยคิดเป็นตุเป็นตาไปพบอีกทีก็เหมือนแม่ที่ออกไปตามหาลูกแล้วไปเจอลูกนะพอเราไปเจอลูกทีโอ้โหมึงมาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กลับเดี๋ยวนี้เห็นไหมอย่าไปรังเกียจความคิดนะเวลามันคิดก็รู้ว่ามันคิดการรู้ว่ามันคิดนั่นแหละ
หมายถึงว่าเรามีสติรู้เท่าทันมันมากขึ้นบางทีเมื่อก่อนนี่กว่าจะไปรู้ทันมันนะโอ้ยมันนั่งคิดเป็นตั้งไกลเลยนะโอ้เป็นเรื่องเป็นราวไปไม่รู้กี่นาทีเห็นไหมพอรู้ปุ๊บก็กลับมาที่ลมทีนี้ผลของมันจะปรากฏขึ้นอีกนะครูบาก็ภาวนามาแล้วก็มาสับสนตรงนี้อีกตรงหนึ่งเห็นทั้งลมหายใจเห็นทั้งความคิดพร้อมกันแปลกมากเลยเราสับสนว่าเฮ้ยหรือว่าสติเราอ่อนกำลังทำไมมันถึงเห็นสองอย่างนี้พร้อมกันได้อะทั้งที่พุทโธอยู่เนี่ยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่เนี่ยแต่มันยังคิดพร้อมกันเลยแต่เราเข้าใจว่าเราเคยได้ยินได้ฟังว่าจิตเกิดได้ทีละอย่างนั่นคือตำราฟังไว้ให้ดีนะฟังไว้ให้ดีเราเข้าใจว่าจิตเกิดได้ทีละอย่างมันไม่สามารถที่จะเห็นพร้อมกันได้สองอย่างนี้นั่นคือตำราที่เราศึกษามาเราเคยศึกษามาอย่างนั้นแล้วทีนี้มันเกิดกับเราว่าเห็นพร้อมกันสองอย่างยกตัวอย่างเราสวดมนต์อยู่เนี่ยทั้งสวดมนต์อยู่ทั้งคิดเห็นไหมเราเห็นทั้งสองอย่างพร้อมกันเฮ้ยปากก็ยังสวดมนต์อยู่แต่ทำไมมันคิดเป็นเรื่องเป็นราวได้นี่ประสบการณ์จากการภาวนาเท่านั้นถึงจะรู้หายใจเข้าพุทโธอยู่เนี่ยหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่เนี่ยคิดไปด้วยสองอย่างนี้เกิดขึ้นมาพร้อมกันเรากลับสับสนว่านี่สติเราอ่อนแน่นอนแต่ให้รู้เลยว่านี่คือการพัฒนาของสติปัญญาที่มันมากขึ้นนั่นหมายความว่ามันเห็นทั้งรูปและนามเห็นทั้งกายคือลมเห็นทั้งจิตคือความคิดมีสติรู้กายมีสติรู้จิตเห็นไหมหรือรูปกับนามจะเห็นทั้งมันคิดและเราคิดทีนี้มันคิดนี่คือเราไม่ได้เจตนาเลยมันคิดขึ้นมาเองมันพูดขึ้นมาเองตามอนุสัยของมันตามสัญญาที่มันเคยจำได้หมายรู้ไว้มันก็เอามาปรุงมั่วซั่วไปหมดทุกไปหมดอ่ะมันปรุงไปมั่วกับอีกสิ่งหนึ่งเรากำลังคิดพุทโธอยู่เนี่ยเราพยายามเจตนาคิดพุทโธอยู่เนี่ยเห็นทั้งเราคิดและเห็นทั้งมันคิดนักเข้าเห็นทั้งตัวเองกำลังภาคสอนตัวเองอยู่จะมีเสียงภาคกล่อมตัวเองอ้าวเราไม่เห็นได้ยังไงว่าอย่างนี้นั่นมันคิดไม่ใช่เราคิดนั่นเราจะเห็นคำพูดประเภทนี้ออกมาเขาเรียกว่าเสียงภาคบางทีก็สงบเนาะคิดว่าตัวเองสงบแต่เรากลับไม่รู้เลยว่าเรากำลังคิดว่าสงบแต่เราไม่ได้สงบจากความคิดเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดว่าสงบเพราะอะไรเพราะสติมีกำลังเท่านั้นถึงจะมารู้เท่าทันอาการเหล่านี้สติมีกำลังมากขึ้นจะอาศัยอาการเกิดต่างๆอาศัยอารมณ์ต่างๆเพื่อเข้าถึงตัณหาเราจะเห็นว่ามีความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเพราะตัณหานี่สภาวะของอะไรปรากฏขึ้นก็ตามนะอย่างเช่นสภาวะปีติเกิดขึ้นปุ๊บเกิดความยินดีพอใจถ้าสติมีกำลังมากเราจะเห็นเลยจะเกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นอยากได้อีกเกิดความสงบขึ้นมาอยากได้อีกหากเกิดสภาวะนั่งเจ็บปวดเวทนาเป็นมาตรฐานเลยปวดแข้งปวดขาจนถึงมีสภาวะต่างๆที่เข้ามาลุมที่มันหนักเข้าหรือเรียกว่าทุกขเวทนาสภาวะทุกข์ที่ทนได้ยากของหนักจะเห็นความอยากหายทีเนี้ยพอสติมากขึ้นจะเห็นอาการเหล่านี้และมันจะแทงรวมไปที่ตัณหาตัณหานี่คือเจ้าครองใจหากบุคคลใดยังไม่เห็นซึ่งตัณหาจะไม่รู้จักนายผู้สร้างในเมื่อไม่รู้จักนายผู้สร้างต่อให้ไปพังบ้านพังเรือนมันลงก็ตามเถอะจะไปพังมันลงแค่ไหนก็ตามหากผู้สร้างมันยังอยู่มันก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้นี่เพราะกำลังของสติเท่านั้นถึงจะเข้าไปเห็นสิ่งเหล่านี้ได้จงอาศัยลมนี้พัฒนาสติให้มากขึ้นคำตอบทุกคำถามคำตอบของทุกคำถามจะอยู่ในลมเราจะเป็นผู้ค้นพบคำตอบนั้นด้วยตัวเราเองเราจะไม่สามารถหาคำตอบได้จากบุคคลอื่นเราจะพบคำตอบสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเราเองเท่านั้นทุกเราก็จะรู้เหตุของทุกเราก็จะรู้ความทุกข์ที่มันทุกข์อยู่แล้วมันพังลงไปเราก็จะรู้เราจะเป็นผู้รู้แจ้งว่าอ๋อที่มันทุกข์นี่เพราะมันส่งออกไปข้างนอกมันไม่ยอมอยู่ไม่รักษาเรือนผู้รู้ไว้ไอ้
อ้ผู้รู้นี่มันส่งไปให้นอกเนี่ยนอกนี่มีหลายระดับมากนะไม่ใช่นอกบุคคลอื่นนะนอกสตินอกลมนี่แหละนะก้าวขาออกจากบ้านปุ๊บก็พังแล้วนะเป็นภัยแล้วเห็นข้างนอกรู้ข้างนอกเป็นสมุทัยรู้ข้างในเป็นมรรคครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้ไม่มีผิดพระพุทธเจ้าท่านสอนนี่โอ้โหอัศจรรย์แล้วนะ จากคุณเสาลาหูลมหายใจออกทางไหนแน่คะงงตัวเองหายังไม่เจอเลยครูบาเมตตาแนะนำ เฮ้ย ก็หายใจออกทางจมูกสิ ไม่อาจจะสัมผัสลมไม่ได้มั้งครับ ฮะ อาจจะแบบสัมผัสลมเข้าออกไม่ได้หรือเปล่า ถ้าลมละเอียดนี่จะสัมผัสไม่ได้นะถ้าลมมันละเอียดมากเข้านี่ มันจะสัมผัสลมไม่ได้ เราเอายาดมได้ไหมครับมาแต้ม ถ้าเป็นสไตล์ของครูบานะ อ่า สไตล์ของครูบาจะใช้วิธีดึงลมเขาเรียกว่าเล่นลม อ๋อกำหนดเลยใช่ไหมครับ ใช่ ถ้าลมมันหายเนี่ย เราจะอยากเขาเรียกว่าเราอยากรู้ว่าลมมันหายไหมนะบางทีจิตมันจับลมไม่ได้ มันจะไหล มันจะนิ่งเข้าไปหลับ ส่วนใหญ่มันจะเข้าไปสู่สภาวะฌานหลับไปเลยเราก็ใช้วิธีดึงลมสั้นหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกนี่ชิดแสดชิดแสดชิดแสดดึงลมยาวๆลึกๆได้หมดเรียกว่าเล่นลมนะแต่มันไม่สามารถที่จะดึงลมสั้นได้ตลอดลมยาวได้ตลอดเพราะมันเหนื่อยมันเป็นการฝืนธรรมชาติ แต่เพียงแค่ว่าเราอาศัยการกระตุ้นนะเพื่อให้สติมันตื่นรู้ขึ้นมาอีกบางทีมันจะหลับส่วนใหญ่หลับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสติยังไม่มีกำลังที่จะจับความละเอียดได้นะ ผมเห็น GN ชอบเอายาดม มาป้ายจมูก ใช้ได้ให้มัน บอก รู้สึก ว่ามันใช่บอกว่ามันจะรู้สึกง่ายกว่า ใช่มันจะเห็นลมชัดนะแม้แต่หลวงพ่อเยื้อนท่านก็ใช้วิธีใช้น้ำเย็นเห็นไหมเอาจิตไปจับกับความรู้สึกเย็นๆแล้วก็รักษาทรงเหมือนการเจริญเขาเรียกเหมือนการเพ่งฌานเหมือนการเพ่งกสิณน่ะเหมือนเราอาศัยรูปแล้วก็เพ่งรูปนั้นหลวงพ่อเยื้อนท่านก็ใช้น้ำเย็นเห็นไหมใช้ได้หมด จากธาตุพุทธะพระอาจารย์ช่วยอธิบายกฎไตรลักษณ์ด้วยค่ะ สาธุค่ะ ไม่มีสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับ นั่นคือความเป็นจริง ไม่มีสิ่งใดที่ไม่เปลี่ยนแปลง มีแต่เราอยากให้มันไม่เปลี่ยนแปลง กฎของไตรลักษณ์ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเกิดดับหากเข้าใจธรรมชาติความจริงประเภทนี้ อุปทานที่เคยอยากให้มันไม่ดับ มันจะถูกถอนเองโดยธรรมชาติ หากเรายอมรับได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นหมายถึงเราเข้าถึงความเป็นจริงสูงสุดพอจิตที่เข้าถึงความเป็นจริงสูงสุดก็เข้าถึงความหลุดพ้นเห็นจริงตามความเป็นจริงนะคำว่าเห็นจริงตามความเป็นจริงคือเห็นว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งนี้ต้องดับไปจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามมันเป็นอย่างนั้นจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามมันเป็นอย่างนั้นไม่มีใครทุกข์ตลอดเวลาแล้วไม่มีใครมีความสุขตลอดเวลาจริงไหม มันก็ไม่จริงเลยครับอาจารย์ ฮะ เพราะว่า อะไรนะ งั้นมันก็ไม่จริงเลยครับ มันก็เปลี่ยน จะใช้คำว่า ปเรื่อย ไม่จริงมันก็ไม่เข้าใจในภาษาสมัยนี้ ครับ ต้องบอกว่ามันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยง คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจริง มันอยู่ไม่ได้อย่างนี้นะ แต่มันตั้งอยู่ไม่ได้นะจะใช้คำว่าไม่จริง เราจะแปลความหมายคำว่าไม่จริงว่าอะไรแหละแล้วเข้าใจคำว่าความไม่จริงว่าอะไรอีกบางทีภาษานี่ก็สำคัญในการพูดมากนะไอ้สิ่งที่ปรากฏขึ้นเนี่ยมันจริงทุกข์ก็ทุกข์จริงๆนี่แหละไม่จริงมันจะทุกข์ได้ยังไง จริงไหมมันเกิดขึ้นกับเราจริงแต่สิ่งนั้นตั้งอยู่ได้ไม่นานนั่นหมายความว่ามันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยงคำว่าไม่เที่ยงคือว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างนั้นคงทนถาวรนะนั่นแหละคือไตรลักษณ์หากยอมรับสิ่งนี้ได้มันก็พ้นได้เหมือนกันนั่นแหละ
ต้องยอมรับจริงๆมันจะยอมรับด้วยความเข้าใจในความเป็นจริงจริงๆเขาเรียกว่าภูมิจิตเข้าถึงสติปัญญาอันสูงสุดของพุทธะทีนี้การเกิดก็เป็นธรรมดาการตายก็เป็นธรรมดาชีวิตมันมาด้วยกันใช่ไหมมันเป็นอันเดียวกันนะในเมื่อมันหยิบขึ้นมาเนี่ยมันไม่วางเอาดูสินะมันต้องวางไม่วางยังไงมันก็ต้องวางได้มามันก็ต้องจากมันเป็นของธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นพอเข้าใจความจริงแล้วมันจะไปวุ่นวายกับความจริงนั้นได้ยังไงนะก็เพราะมันไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนั่นแหละความตายนี่จะเป็นธรรมชาติเนื้อเกินนี่ครับถ้าจะเข้าใจนะมันจะยิ้มรับความตายได้เพราะเราเข้าใจว่ามันเป็นของเป็นปกติอ่ะนะเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราเคยวุ่นวายกับมันไหมนะหากเราเข้าใจว่าถึงเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นถึงเวลามันตกมันก็ตกมันเปลี่ยนแปลงมาอยู่ตลอดเวลามันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นจะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นอย่างนั้นเข้าใจไหมความทุกข์นี่จะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างความจริงมันปรากฏของมันอยู่แล้วนะไม่ได้แต่งแต้มเติมสีขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันนะหรือเรียกว่ากรรมแล้วมันก็ดับลงไปตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันเหมือนความโกรธนี่แหละพูดง่ายๆเหมือนความโกรธนี่อยากให้มันหายมันก็ไม่หายนะแต่พอถึงเวลามันก็หายของมันเองเห็นไหมอยากให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่นะบางทีก็อยากให้มันโกรธเหมือนครูบานี่เมื่อก่อนนี่นะทะเลาะกับหลานตัวเองเป็นน้องเป็นหลานนั่นแหละลูกป้าอายุห่างกันเพียงแค่ปีเดียวต่อยกันนะโมโหมากมันกัดแขนเราโมโหอย่างมากเลยเราได้ไม้ไผ่มันวิ่งเก่งเราวิ่งไม่ทันมันไงมันก็วิ่งหนีเราบอกมึงอย่ากลับมาบ้านนะกลับมาบ้านเมื่อไหร่กูจะนั่งรอมึงอยู่นี่แหละหน้าบ้านจะหวดมันด้วยไม้ไผ่นี่เพราะมันกัดแขนเรานี่เลือดออกเลยพอนั่งไปนั่งมามันหายโกรธเข้าใจไหมโกรธสิรอนมาจะโกรธกะว่ามันมาแล้วจะโกรธจะฟาดมันอีกทีนี้มันก็มาแต่เรามันหายโกรธแล้วนะมันก็ตีไม่ลงเห็นไหมเข้าใจไหมเห็นไหมถ้าที่ว่าไม่อยากหายโกรธมันก็หายทำไมมันหายโกรธแล้วพอหายโกรธแล้วสติมันกลับมามันก็ทำไม่ได้นี่มันก็ไปฟาดก็ไม่ได้เห็นไหมไม่อยากให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่เพราะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครโกรธได้ตลอดเวลาหรอกจากคุณวันธนากราบครูบาค่ะทำไม ยิ่งฝึกดูลมยิ่งโมโหร้ายมากขึ้นใครพูดอะไรไม่เข้าหูไปหมดเลยค่ะมันต้องเขาเรียกว่ามันเห็นอารมณ์มากขึ้นนะมันเห็นอารมณ์มากขึ้นแต่ว่าระวังนะการฝึกสติการเจริญสติอานาปานสติเนี่ยมันต้องควบคู่ไปด้วยกับเขาเรียกว่าควบคู่ไปด้วยศีลต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์บางทีเราฝึกสติมากมันจะทันอารมณ์มากขึ้นจริงเราไม่ได้โมโหมากขึ้นหรอกแต่เราเห็นอารมณ์เราชัดขึ้นเท่านั้นเองเมื่อก่อนเราก็โมโหเหมือนเดิมแต่เราไม่เห็นอารมณ์ไงเราไม่เห็นอารมณ์เราทีนี้เรารับรู้อารมณ์คนอื่นได้เรารู้อารมณ์ตัวเองมากขึ้นรู้เท่าทันมากขึ้นมันจึงเหมือนโมโหมากกว่าเดิมนะแต่ว่าโมโหของเราก็ไม่ได้ระเบิดออกใส่คนอื่นนะเราจะไม่ได้ระเบิดใส่คนอื่นแต่เราจะรู้แล้วเราจะดับอารมณ์ตัวเองได้นั่นถึงจะเป็นการเจริญสติที่ถูกต้องจากคุณแอมครับครูบาคะถ้าเราอ่านความคิดคนอื่นได้เราจะแยกได้อย่างไรคะว่าสิ่งที่เรารับมาไม่ใช่ความคิดตัวเราเองมันอ่านความคิดคนอื่นได้มันบ้าแล้วเนี่ยเราเดินผ่านใครก็ ไปอ่านความคิดเขาได้ฮะจะไม่วุ่นวายเหรอไม่เหมือนอยู่ในร้านคาราโอเกะนี่เหรอฮะที่จริงเราได้แต่คาดคะเนนั่นแหละนะอย่าไปคิดว่าเราอ่านความคิดคนอื่นได้จงดูตัวเองเพียงก็พอแล้วนะเราดูความคิดเราเองดีกว่าไหมครับใช่ดูความคิดตัวเองนะอย่าไปเข้าใจว่าเรารู้ความคิดคนอื่นบางทีเราจะเอาความคิดเราเนี่ยไปตัดสินเขาไงเราก็คิดว่าเรารู้ความคิดเขาต้องดูให้มันดีนะดูให้มันดีตัวนี้มันเป็นความรู้เฉพาะอีกแบบหนึ่งนะครูบาไม่อยากจะพูดเรื่องแบบนี้
พอบางทีพูดไปมันจะเกิดความสับสนนะเอาไปคาดไปปรุงคาดคะเนไปหมายเอานะท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองตัวนี้ หากท่านปฏิบัติมาถึงจุดหนึ่งที่มีของเล่นนะมันไม่สงสัยหรอกตัวเนี้ยเราจะไม่สงสัยได้ว่าเราคิดเอาเองหรือว่าความคิดเขาว่าเราไม่สงสัย ความรู้ประเภทนี้ไม่มีความสงสัยไม่มีอะไรอยู่ในนั้นนะมันเป็นความรู้ที่อัศจรรย์อยู่เป็นของเล่นเท่านั้น เดี๋ยวมันก็จะรู้เองหรอครับ ใช่มันจะรู้เอง คุณพานไพรขอโอกาสถามครูบาครับ กรรมของคนที่ปฏิบัติศีล 5บริบูรณ์เมื่อตายไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เลยไหมครับน้อมกราบครูบาแน่นอนนะมีเพียงมนุษย์สมบัติกับสวรรค์สมบัติเท่านั้น ในเมื่อเราไม่ทำความชั่วเหตุในการที่จะไปสู่ที่ชั่วก็ไม่ปรากฏ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของกรรมเท่านั้นนะฟังไว้ให้ดีนะเราจะขยับไปข้างหน้าได้ เหตุก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น ในเมื่อเหตุเราก้าวไปข้างหน้ามันไม่มีทางที่จะถอยหลังได้เข้าใจไหมเหมือนขึ้นบันไดเนี่ยก้าวขาข้างหนึ่งขึ้นบันไดขาข้างสองขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามมันไม่มีทางที่จะเรียกว่าถอยหลังได้หรอกเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุหากบุคคลใดมีศีล 5บริบูรณ์นั่นหมายถึงปิดอบายภูมิเลยนะเพราะเหตุที่จะไปทำความชั่วไม่มีแล้วในเมื่อทำความชั่วไม่ได้มันจะไปตกนรกได้ยังไงคนที่มีศีล 5เนี่ยจึงอาจหาญมากนะจึงอาจหาญมั่นอกมั่นใจได้ว่าต่อให้เราตายลงตอนนี้เราก็ไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วนั่นหมายถึงมีสมบัติของใจเหมือนคนที่มีสมบัติมากอยู่ในก็อุ่นใจไม่กังวลใจเห็นไหมไปอยู่ในป่าก็ไม่กลัวไม่มีทางกลัวเหมือนคนไม่เคยทำความผิดเลย เป็นผู้รักษาตนอยู่เฝ้าระมัดระวังตนไม่ให้ทำความผิดอยู่เดินเข้าไปในหมู่ของตำรวจนะก็ไม่สงสัยโอ้ยรูปหัวตำรวจเล่นได้ด้วยนะมายังไดเซียวคุณเหลือนะผมไม่ขนาดนั้นลงมาครับเทียบไง พูดถึงความอาจหาญไงคือเป็นเพื่อนกันได้นะส่วนคนที่ทำความผิดเพียงเล็กน้อยแค่เห็นตำรวจแค่นั้นแหละศาลแล้วเข้าใจไหมศีลนี่จะเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดนะจนที่สุดคือใจนี่เป็นศีลนะในเมื่อใจเข้าถึงศีลนั่นหมายถึงพระโสดาบันได้ปรากฏขึ้นแน่นอนพระโสดาบันนี่หมายถึงผู้ไม่กลับไปทำความชั่วนะคนที่ไม่ทำความชั่วนั้นหมายถึงคนมีศีลนะคนที่มีศีลก็หมายถึงคนที่ไม่ทำความชั่วนะเห็นไหมมันเป็นอันเดียวกันจะไปแยกมันทำไมแน่นอนว่าไม่มีทางตกไปสู่โลกที่ชั่วให้อาจหาในศีลเลยมีไหมคำถามจากคุณธนภัทรครับฐานของจิตที่จะทำให้เราสงบเร็วคือที่ไหนลมจับลมอย่างเดียวอาศัยลมนี่แหละทำไมต้องอาศัยลมอ้าวฟังให้ดีนะอันดับแรกผู้ฝึกใหม่อาศัยสถานที่สัปปายะคือเงียบสงบสงัดวิเวกเพื่อไม่ให้เสียงมารบกวนในเมื่อข้างนอกเงียบแล้วข้างในมันยังไม่เงียบข้างนอกสงบแล้วต้องทำข้างในให้สงบสงบจากอะไรต้องรู้ด้วยนะหนึ่งสงบจากความคิดหากมันนั่งคิดอยู่ไม่มีทางสงบคิดอดีตคิดอนาคตเห็นไหมมันจะคิดเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคตทำอย่างไรมันถึงจะไม่คิดอดีตอนาคตให้มันคิดกับปัจจุบันคือพุทโธครูบาอาจารย์ท่านถึงใช้คำบริกรรมมาเห็นไหมเอาคำบริกรรมพุทโธเนี่ยให้มันคิดเพียงพุทกับโธเท่านั้นเพื่อคิดอยู่กับปัจจุบันและแนบติดกับลมครูบาฝึกมาอย่างนี้แล้วเรามั่นใจว่าไม่มีทางผิดแล้วกล้าพูดเลยว่าไม่มีทางผิดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่มีทางผิดเพราะการตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจและคำบริกรรมสังขารการปรุงแต่งนั้นจะน้อยลงจนความคิดนั้นไม่ปรากฏขึ้นอดีตไม่ปรากฏอนาคตไม่ปรากฏคำบริกรรมจะเด่นชัดอยู่ต่อหน้านี้เลยหายใจเข้าพูดหายใจโทจะมีเพียงแค่การงานนี้การงานเดียวเมื่อจิตละเอียดลงไปเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยคือสงบจากความคิดแล้วนะอดีตก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มีแล้วมีแต่ปัจจุบันเมื่อจิตละเอียดลงไปเนี่ยคำบริกรรมนี้จะไม่ปรากฏเช่นกันเห็นไหมไอตัวสัญญาคำบริกรรมที่มันใช้พูดกับโทเนี่ยมันหยาบเกินไปสำหรับจิตแล้ว
ระลึกไม่ได้ จะเหลือเพียงแค่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก โดยไม่มีเสียงภาคใดๆทั้งนั้น ไม่มีภาษาใดๆมาสอน ไม่มีครูบาอาจารย์ใดๆมาสอน ไม่มีนิมิตไม่มีอะไรทั้งนั้น หากยังมีนิมิตอยู่นั่นหมายถึงว่าจิตยังไม่สงบจิตยังทำงานยังเคลื่อนไปรับรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่นอกเหนือการงานอยู่นะเมื่อสติมีกำลังมาก จิตจะสงบเข้าถึงคำว่า อยู่กับสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นปัจจุบันจริงๆไม่วอกแวกเคลื่อนไหวไปมาหมายถึงจิตนี้ตั้งนิ่งอยู่กับลมเท่านั้นจะรู้เพียงการงานเดียวคือลมเข้าลมออกลมหยาบลมละเอียดนะลมหยาบก็รู้ลมละเอียดก็รู้2-3 วิหายใจครั้งหนึ่ง4-5 วิหายใจครั้งหนึ่งจนจับลมไม่ได้ลมขาดสะบั้นลงไปก็รู้อยู่ว่าลมขาดเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้แน่นอนนะมันเป็นอย่างนี้แหละไม่หนีนี่เรากล้าพูดเลยว่าเราชำนาญมากเรื่องนี้เมื่อลมขาดลงไปแต่ตัวรู้นั้นเด่นอยู่เห็นไหมตัวรู้นั้นเด่นอยู่ต่อให้ไม่หายใจมันก็ไม่กังวลบางทีระหว่างนี้จะเกิดความสว่างขึ้นข้างในนี้ความรู้สึกทางร่างกายจะไม่ปรากฏแล้วหูจะไม่ได้ยินเสียงนี่เข้าสู่สภาวะเขาเรียกว่าฌานหูจะไม่ได้ยินเสียงร่างกายจะไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่ได้รู้อะไรทั้งนั้นไม่ได้สัมผัสเวทนาของกายไม่ปรากฏแล้วความรู้จะไปปรากฏเด่นอยู่ในแสงสว่างโดยไม่มีบุคคลไม่มีสัตว์บุคคลไม่มีรูปร่างรูปพรรณสันฐานว่าจิตเป็นอะไรว่าเราเป็นตัวเราไปตั้งอยู่ในความสว่างไม่ปรากฏนิมิตภาพต่างๆจะไม่ปรากฏแต่มีความรู้เด่นอยู่ในแสงสว่างนั้นเห็นไหมจนละเอียดเข้าไปอีกละเอียดเข้าไปจะว่าสว่างก็ไม่ใช่จะว่ามืดก็ไม่ใช่ทีนี้ไม่มีสมมุติบัญญัติที่จะมาเทียบว่าจิตไปตั้งเด่นอยู่ในความสว่างหรือความมืดอันนี้มันพูดยากแล้วนะเพราะไม่มีภาษาที่จะพูดได้แต่ความรู้เด่นว่ามันเด่นอยู่ในตัวมันเองมีความรู้เด่นที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดกันว่ามีความรู้เด่นอยู่เด่นในนั้นจะเป็นอิสระชั่วขณะหนึ่งจะเป็นอิสระชั่วขณะหนึ่งนะฟังไว้ให้ดีจะไม่มีเวลาไม่มีอะไรเห็นไหมว่าอะไรมันดับลงไปบ้างหนึ่งรูปคือกายหายลมก็หายเวทนาของกายไม่ปรากฏไม่รับรู้เลยเหมือนเราหลับเอาระเบิดมาวางลงข้างๆนี่ก็ไม่ได้ยินเพราะนั้นนะ2สัญญาภาพต่างๆความรู้ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มโนภาพต่างๆไม่ปรากฏสังขารก็ไม่ปรากฏไม่สามารถที่จะปรุงแต่งพิจารณาสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อย่ามาขี้โม้เลยว่าเข้าไปถึงจุดนั้นแล้วให้พิจารณาสิ่งนั้นสิ่งนี้แสดงว่าเข้าไม่ถึงในเมื่อเครื่องมือที่จะเอามาใช้มันไม่มีมันจะไปใช้อะไรได้เรากล้าพูดเลยแหละเรากล้าพูดอย่างมากเลยแหละตัวนี้สัญญาไม่มีสังขารจึงไม่สามารถปรุงแต่งได้ในเมื่อไม่มีภาพใดๆปรากฏจึงเกิดสภาวะรู้เด่นขึ้นมาตามความเป็นจริงที่มันปรากฏนั้นจนแม้แต่ว่าไอ้แสงสว่างหรือว่าความมืดนั้นก็ไม่ปรากฏมีแต่ความรู้ที่เด่นอยู่ในความรู้นี่เข้าถึงเขาเรียกว่าอะไรฌาน16ล่ะถ้าภาษาเอกคตาจิตนะฌาน4มันก็แยกใน4แล้วก็แยกเป็นอีกใน1 2 3 4 1ก็แยกเป็น4ใช่ไหมตามตำรา2ก็แยกเป็น4ใช่นะใน4ก็แสดงว่า4 4 16มี16ขั้นใช่ครับนะเข้าถึงที่สุดเลยคือตัวรู้ตัวนี้เด่นใช่ความละเอียดนะครับเป็นความละเอียดของมันอีกถ้าจะแยกตามตำรานะครูบาก็ลืมไปหมดแล้วตำราตัวนั้นแต่นี่เราพูดจากประสบการณ์ของเราเท่านั้นมันจะเป็นมาอย่างนี้ส่วนบุคคลที่เข้าออกด้วยความชำนาญที่นี่มันจะไม่ได้อย่างนี้มันโดดเข้าไปเลยไม่ต้องมาไล่เข้าแล้วไม่ต้องไปตอกบัตรเข้าไปทีละขั้นปอกล็อกแล้วนะนั่งดึงลงไม่กี่ทีก็วูบเข้าไปเลยเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ชำนาญในฌานเก่งประเภทฌานเข้าฌานออกฌานอย่างชำนิชำนาญพระพุทธเจ้าบอกให้เจริญให้มากประเภทนี้อย่าไปเข้าใจผิดนะว่าพระพุทธเจ้าห้ามนะเธอจงเจริญให้มากในการเข้าออกฌานประเภทนี้เพราะเป็นสิ่งที่สมควรเจริญให้ยิ่งบุคคลที่เข้าถึงสภาวะนี้จะปรากฏความรู้ประเภทของจิตขึ้นเรียกว่าบรรลุด้วยประเภทเจโตวิมุตติเห็นจิตเกิดจิตดับตำราเขาว่าอย่างนั้นจากคุณอาริสาครูบากรุณาแนะนำเบื้องต้นในการฝึกง่ายเพื่อเป็นแนวทางด้วยเจ้าค่ะฝึกใหม่ครับครูบาครับฝึกใหม่นะในรูปแบบนี้สำคัญมากนะ
ครูบาอาศัยการนั่งและการเดินจงกรมนี่แหละแต่ครูบาจะเน้นเดินมากเพราะว่านั่งไม่เคยสงบเลยวุ่นวายมากนั่งมาแต่เราหลับตาเนี่ยโอ้โหไม่รู้อะไรมันมาลุมมั่งครูบาก็เลยใช้วิธีการเดินเดินนี่ดีเดินนี่ดีแต่มันเหนื่อยไงเดินนี่ดีมากก้าวซ้ายพุทธก้าวขวาโทก้าวซ้ายพุทธก้าวขวาโทแล้วมัดระวังทีนี้มีครั้งหนึ่งเราเดินไปซ้ายพุทธขวาโทอยู่เราปัดยุงแค่นั้นแหละมันเปลี่ยนขาตอนไหนไม่รู้เห็นไหมเราเผลอตอนไหนไม่รู้นั่นสติเราเผลอตอนไหนอ่ะไม่รู้เรื่องเลยจากซ้ายพุทธกลายเป็นซ้ายโททีนี้อ้าวเราไปเผลอตอนไหนทีนี้จะเกิดความระมัดระวังมากขึ้นเห็นไหมนี่คือการเพิ่มกำลังของการสังเกตหรือเรียกว่าสิกติอะไรนั่นแหละการสังเกตเพื่อที่จะพัฒนาสติให้มีกำลังมากขึ้นทีนี้เราเฝ้าดูอาการการก้าวเดินใหม่ๆฝึกอย่างนี้จะดีมากพอเดินเหนื่อยก็มานั่งทีนี้เราจะจับลมได้อย่างชัดบ้าครับขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับหมดเวลาคำถามของคุณธนพัฒน์โพถาวรครับการที่เราจะยกจิตของเราเข้าสู่โลกุตระได้อย่างไรครับผมเรียกว่าจิตข้ามโคตรนะจากจิตปุถุชนกลายเป็นจิตอริยชนอุปมาเหมือนเราอยู่ฝั่งน้ำเรามีคลองกั้นกลางอยู่นะเราอยู่ฝั่งด้านนี้แต่เราจะข้ามไปด้านนู้นนะถ้าอยู่ฝั่งด้านนี้แสดงว่าเรียกว่าสมมุติว่าเราเป็นปุถุชนอยู่แต่ข้ามไปฝั่งนู้นเราจะเป็นอริยชนอุปมาอย่างนี้อุปมาอย่างนี้นะการปฏิบัตินะการปฏิบัติอันดับแรกเราต้องเห็นทุกข์เมื่อเห็นทุกข์แล้วเกิดความกตัญญูต่อตนเองนะเข้าใจคำว่ากตัญญูต่อตัวเองไหมหรือเราเข้าใจแต่ว่ากตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์กตัญญูต่อคนอื่นนี่เราเข้าใจได้ถูกไหมแต่เพราะว่ากตัญญูต่อตนเองนี่เอาแล้วเว้ยกตัญญูยังไงวะต่อตัวเองฮะเรากตัญญูต่อบิดามารดาคือไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนไม่ทำให้ท่านทุกข์นั่นแหละกตัญญูต่อตนเองก็คือไม่ทำให้ตัวเองทุกข์จงเกิดจิตสำนึกจะไม่ทำให้ตนเองทุกข์ขึ้นมาเรารู้แล้วว่าเราป่วยเราจึงรักษานี่เห็นไหมเวลามันจะก้าวข้ามเรารู้ตัวแล้วว่าเราอยู่ฝั่งด้านนี้มันทุกข์มันร้อนไฟลามมาแล้วนะไฟก็จี้ตูดมาแล้วเห็นภัยแล้วจะก้าวข้ามไปฝั่งนู้นนะจะทำอย่างไรล่ะทีนี้จะโดดไปก็ไม่กล้าโดดนะจะก้าวข้ามไปก็แสนลำบากนะสมบัติฝั่งนี้ก็ยังห่วงอยู่จะแบกทรัพย์สมบัติไปก็กลัวกระโดดข้ามคลองไม่ไหวจะทำยังไงล่ะมันต้องจะเกิดจิตสำนึกกับตัวเองขึ้นก่อนคือเห็นแล้วว่าภัยมาแล้วเราจะหนีภัยนี้เราจะหนีวัฏสงสารนี้นะจึงอยากพยายามขนขวายหาสมบัติของใจหาสมบัติของใจสำคัญนะไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้วไม่อยากอยู่ฝั่งนี้แล้วกูอยากไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเข้าใจไหมทีนี้จึงปฏิบัติเป็นไปเพื่อพ้นคือข้ามไปฝั่งนู้นตามพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อะไรล่ะที่ท่านสอนนู่นตั้งแต่ทานนู่นนะตั้งแต่ทานนู่นขนาดเราบอกทานนะเราบอกบุญก็ว่าพระอะไรบอกแต่บุญนะก็เราพูดตามพระพุทธเจ้าเราสอนตามพระพุทธเจ้าบอกนี่ให้ทานจะให้อะไรพอบอกทานก็ว่าพระอยากได้เงินเห็นไหมถ้าเราอยากได้เงินเราไม่มาบวชหรอกเราไปทำงานเนี่ยฟังไว้ให้ดีนะคนที่ได้ยินได้ฟังนะถ้าเราอยากได้เงินเราไม่มาบวชเราไปทำงานนะเราทำงานเราได้เงินเยอะกว่าเรามาบวชอีกเราไม่ได้ขี้ร้ายขนาดนั้นเราสอนทานให้ถูกต้องแล้วเหมือนหลวงตาบอกว่ามึงไม่ให้กูบอกบุญมึงให้กูบอกบาปหรือยังไงเห็นไหมเพราะทานนี่จะพัฒนาไปสู่การสละนะทานคือการสละออกการให้ในเมื่อสิ่งนี้ยังสละไม่ได้มันจะไปสละอารมณ์ตัวเองกันได้ไงมันจะไปสละตัวตนตัวเองได้ยังไง
มันต้องสะสมบุญบารมีเรียกว่าสะสมนิสัยในการสละออกคือการให้ออกให้ออกให้ออก เพื่อถอดถอนจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันมีมันยึดไว้นั่นเข้าใจไหมเนี่ยเราสอนถูกแล้วไม่ได้สอนผิดเลยตั้งแต่ทานศีลพอทานเสร็จแล้วก็มาดูว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนความที่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจริงไหมเชื่อพระพุทธเจ้าจริงไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจงปฏิบัติตามศีลนี้เธอจะไม่ทุกข์นะมันจะไม่คือมันจะไม่ให้โทษในภายหลังและปัจจุบันนะศีลนี่เป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดฟังไว้ให้ดีนะการรักษาศีลไม่ได้รักษาไปสวรรค์เป็นนั้นไปนั้นไปนี่นะรักษาเพื่อไม่ให้มันทุกข์นี่แหละเพราะว่าอะไรอ้าวทุกข์จากการลักขโมยมีอะไรบ้างกลัวเขาจับได้กลัวเขาตำรวจมาจับกลัวติดคุกนะพอติดคุกทุกข์ไหมทุกข์ทุกประเภทนี้จะไม่เกิดยังไงไม่ขโมยจบไหมเพราะเหตุนี้ไม่มีผลจึงไม่มีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีตรงหรือยังทีนี่คำสอนจะเอาตรงแค่ไหนอีกมันเป็นเรื่องของกรรมเข้าใจไหมมีสติเฝ้าระมัดระวังกรรมไม่สร้างกรรมนี้กรรมใหม่ไม่เอาเข้ากรรมเก่าเอาออกเข้าใจไหมสิ่งที่เคยทำมาแล้วก็ปลดตัวเองออกจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้อันใหม่ก็ไม่เอาเข้าไอ้สิ่งที่เป็นโทษกรรมประเภทที่เป็นโทษไม่ควรเอามาส่วนกรรมประเภทใดที่เป็นไปเพื่อพัฒนาความเจริญของจิตควรทำให้ยิ่งไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยฟังไว้ให้ดีนะทานศีลภาวนาสำคัญที่สุดคือภาวนาหากสติไม่รู้เท่าทันนะมันจะไปรักษาอะไรได้นะการภาวนานี่คือการเจริญสติเจริญให้ยิ่งเลยสติตัวเนี้ยเจริญให้ยิ่งเราจะรู้เท่าทันว่าสิ่งนี้เป็นคุณสิ่งนี้เป็นโทษมีสติรู้อยู่ว่าเราจะทำผิดทำถูกเห็นไหมอันนี้ไม่ควรทำอันนี้ควรทำนี่แหละจึงเป็นการพัฒนาเป็นอย่างยิ่งทานศีลภาวนานี่แหละนะศีลสมาธิปัญญามันจะเกิดคำว่าความรู้แจ้งขึ้นมาแน่นอนเวลาจะเข้าไปนะนี่แหละคือหนทางในการที่จะพัฒนาจนไปถึงคำว่าจิตข้ามโคตรเนี่ยจากปุถุชนเป็นอริยชนพอเข้าถึงคำว่าพระโสดาบันนะพระโสดาบันเองมันหนึ่งเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์คือศีลนี่เป็นเรื่องของใจแล้วทำชั่วไม่ได้แล้วในเมื่อมีศีลบริบูรณ์นั่นหมายถึงเข้าถึงคำว่าเป็นผู้ไม่กลับไปทำความชั่วมันเป็นอันเดียวกันจะพูดแยกยังไงมันก็อันเดียวกันเข้าใจไหมในเมื่อไม่ทำความชั่วนั่นก็หมายถึงมีศีลบริบูรณ์ในเมื่อมีศีลบริบูรณ์นั่นก็หมายถึงไม่ทำความชั่วแต่มันจะแตกต่างอยู่ระหว่างอริยชนกับปุถุชนอยู่ตรงที่ว่าปุถุชนพยายามรักษาศีลนะพยายามไม่ทำผิดศีลแต่อริยชนศีลเป็นนิสัยเหมือนคนไม่โกหกนี่ไม่ต้องพยายามแล้วไม่ต้องพยายามไม่โกหกแล้วแต่ไม่โกหกเป็นนิสัยไม่ทำชั่วเป็นนิสัยนั่นหมายถึงว่าไม่ต้องฝืนแล้วแต่ใหม่ๆต้องฝืนขึ้นมานะเมื่อก่อนครูบาก็ฝืนเหมือนกันนะฝืนขึ้นมาเราเคยทำแล้วมันทำไม่ได้แล้วก็ฝืนขึ้นมาพอฝืนขึ้นมาจนเป็นปกติเหมือนเราออกกำลังกายเนี่ยเหมือนเราออกกำลังกายเลยเราวิ่งใหม่ๆเราวิ่ง1 กิโลเนี่ยฝืนแทบตายนะเหนื่อยหอบเลยเหนื่อยจนแบบใจแทบขาดเพราะมันไม่เคยทำพอวิ่งไปสักอาทิตย์1 2 อาทิตย์3 อาทิตย์ทีนี้โอ้ยสบายไม่เหนื่อยวิ่ง2 กิโล3 กิโลเห็นไหมก็ได้มันจะฝืนเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยอุปมาอุปไมยเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าเข้าไปถึงนิสัยแล้วมันจะเป็นธรรมชาตินะวิ่ง1 กิโลนี่สบายคนอื่นเขาเหนื่อยแทบตายเรากับสบายเลยอ้าวไม่เห็นจะต้องเหนื่อยอะไรเลยวิ่งแค่นี้เองเห็นไหมนั่นหมายถึงว่ามันเป็นปกตินั่นแหละอริยชนกับปุถุชนต่างกันตรงนี้นะวันนี้ก็สมควรแล้วมั้งนะหมดโอ้โหเลยเวลาแล้วเนี่ย เลยเวลามาแล้วนะก็หวังว่าสิ่งที่ครูบาพูดในวันนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะไม่มากก็น้อยหากสำคัญตนว่าฉลาดแล้วจงหาประโยชน์จากเราให้ได้อย่าคิดว่าแต่เราไม่มีประโยชน์ถ้าคนฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งจริงไหมคนที่ฟังอยู่400-500 คนเนี่ยนะบางคนก็
ได้ประโยชน์ บางคนก็ไม่ได้ประโยชน์นะแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราคนเดียวนะจริงไหมไม่ได้เกี่ยวกับเราคนเดียวนะอยู่ที่ผู้ที่ขนขวายนะอุปมาเหมือนกับมีหนองน้ำหนองหนึ่งครูบาเป็นเหมือนหนองน้ำในน้ำนั้นก็มีหลายอย่าง มีทั้งหอยปูปลากุ้งนะทั้งหินทั้งเศษไม้มีหมดอ่ะนะในหนองน้ำนั้นนะทอดแหลงไปครั้งหนึ่งสาวขึ้นมา จงคัดสรรเอาสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะอย่าไปเก็บเอาแต่กระป๋องอย่าไปเก็บเอาแต่เศษไม้จงเก็บเอาปูเอาปลานู่นไปกินต้มยำทำแกงให้มันอิ่มหนำสำราญให้มันได้ประโยชน์นั่นถึงจะเรียกว่าผู้สมควรแก่การปฏิบัติธรรมผู้ที่มีสติปัญญาผู้ที่เฉลียวฉลาดนะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเจริญในธรรมวันนี้ก็พอแล้วเอาจบ สาธุ